บีบหลังมือแนบกระซิบเบาๆเธออ่านจนเช้าฉันคิดว่าเธอไม่เข้าใจหยุดฟังก่อนอาจเข้าใจได้บ้างมันเป็นของขวัญที่ฉันตั้งใจให้เธอเริ่มด้วยไฮโดรสเฟียร์ใต้ท้องทะเลไกลแบ่งเป็นหลายอย่างนั่นไงกล่าวว่าเธอน้ำฉันใส่ดินที่ไหลลงดินจนตาจากลันออฟลาทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่าบรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ามีสิ่งที่มากกว่าคำว่าคะแนนปาปะดาดาแล้วในเรื่องต่อฉันจะพาเธอไปช่วยดูวิดำดิ่งลึกลงไปดิ่งลึกลงไปน้ำทุกอย่างที่มีแบ่งออกเป็น3 ส่วนนั่นกินไม่ได้ลองคิดดูแล้วมากที่สุดลองลงมานั่นคือน้ำแข็งนั่นไงไว้ว่ามันยังไงละลายหากใครหิวน้ำก็บอกได้เลยว่ามีแต่อาจไม่มีมากมายเท่าไรนะอาจน้ำขึ้นน้ำลงในบางเวลาขึ้นอยู่กับดวงนั้นทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่าบรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ามีสิ่งที่มากกว่าคำว่าคะแนนปาปะดาดา